เฮ้ยไปดิสวัสดีครับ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 
ซี่ ขายสินค้าไปต่างประเทศก็มามองประเทศไทยนั้นนะมีศักยภาพสูงเพราะว่าเราเป็นฉายานะครับ Point of Asia มอเตอร์ไซค์นะผลิตสินค้าคุณภาพที่เมืองไทยแต่ท่านคงจะรู้บ้างนะครับว่ารถนะครับก่อนอื่นก็ให้ขอขอบคุณทางสหพันธ์นะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับกลุ่ม Royal Enfield ของจังหวัดลำปางนะครับ